สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hit Team Channel นะครับวันนี้นะครับเราก็จะยังคงพูดถึงในเรื่องของเพจ Builder CK กันต่อนะครับจากคราวที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงเรื่องของรูปแบบนะครับแล้วก็ออปชันนะครับการใช้งานของเพจ Builder CK แล้วก็เรื่องของออปชันพื้นฐานนะครับของเพจ Builder CK ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้ว่าตัวเพจ Builder CK เนี่ยหลักการเขาในการใช้งานเนี่ยมันก็คือมีอยู่2แบบก็คือแบบที่เป็นคอนเทนต์นะครับกับแบบที่เป็นโมดูลนะครับส่วนในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงฟังก์ชันนะครับหรือว่าฟิวเจอร์ภาพรวมของตัวเพจ Builder CK ว่าเขามีอะไรให้เราทำได้บ้างนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องไปในส่วนของเพจ Builder CK นะครับเราอาจจะไปในส่วนของคอนเทนต์ก็ได้นะครับหรือจะไปในส่วนของตัวโมดูลก็ได้ในที่นี้ผมจะไปในส่วนของคอนเทนต์นะครับจากนั้นคลิกที่ article ผมสร้างใหม่ขึ้นมาnew นะครับจากนั้นผมก็สวิตช์ตัวนี้เลยนะครับเป็นเพจ Builder CK แล้วก็ตอบตกลงนะครับโอเคตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาส่วนที่เป็น article new นะครับซึ่งเป็นรูปแบบของเพจ Builder CK แล้วนะครับโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราสังเกตจากโซนพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่โซนนี้เนี่ยทั้งหมดเนี้ยก็ยังคงเป็นคอนเทนต์ปกตินะครับซึ่งจะมีแท็บนะครับ image option นะครับ publisher config screen นะครับพวกนี้ก็คือพูดง่ายว่ายังเป็นพื้นฐานของตัวคอนเทนต์อยู่เรายังสามารถกำหนดค่ารายละเอียดของในส่วนของตัวเพจ Builder CK เนี่ยเหมือนกับตัวที่เรากำหนดของคอนเทนต์นะครับแต่ส่วนที่แตกต่างคือ tool นะครับคือพวก element หรือฟังก์ชันพวกนี้นะครับที่มีมาให้นะครับเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการทำคอนเทนต์ของเราได้นะครับทีนี้อย่างแรกเลยที่ผมจะพูดถึงเนี่ยอธิบายโดยภาพรวมก่อนนะก็คือในเรื่องของตัว element ตัวนี้นะครับ element คืออะไร element ก็คือ tool ในการสร้าง object หรือว่าตัว section เนื้อหานะครับส่วนใดส่วนหนึ่งที่เราสามารถเลือกนะครับเลือกเอามาทำเป็นเนื้อหาของเราได้นะครับโดยที่แต่ละ element เนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันเช่นในส่วนของ layout เขาก็จะมี row นะครับมี read more เหมือนของตัว content นะครับตัว text ก็จะมีเป็นแถบเมนูเป็นไอคอนtext เป็น message box อะไรพวกนี้นะครับก็คือจะแยกตามหน้าที่กันนะครับ element แต่ละตัวก็จะสามารถทำเขาเรียกว่าทำรูปแบบที่แตกต่างกันได้นะครับเดี๋ยวอันนี้จะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนต่อมาก็คือโหลดอัปเดตจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกไว้ว่าเราสามารถสร้างแม่แบบได้นะครับถ้าเราสร้างแม่แบบมาแล้วเนี่ยเราจะมีรายการในนี้เกิดขึ้นให้เราสามารถคลิกนะครับเพื่อลากลงมาเป็นแม่แบบให้กับคอนเทนต์อันใหม่นะครับเช่นอย่างที่ผมบอกว่าสมมุติว่าเราสร้างคอนเทนต์แบบที่เป็นสินค้าเราก็สร้างเป็นแม่แบบไว้นะครับพอสินค้าตัวที่2ที่3ที่4เราก็เอาแม่แบบเนี่ยลงมาลากลงมาแล้วก็เปลี่ยนข้อมูลให้เป็นสินค้าตัวที่2ที่3ที่4โดยที่เราไม่ต้องวางโครงสร้างใหม่นะครับนี่เรื่องของเป็นแม่แบบนะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นโหลดโมเดลอันนี้เป็นในส่วนของตัวที่เป็นโปรนะครับก็คือแบบเสียเงินนะครับอันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับต่อมา responsive setting นะครับก็คือการกำหนดรูปแบบนะครับจากออปชันที่แล้วที่ผมบอกว่าเขาจะมีขนาดกำหนดของตัว responsive นะครับซึ่งเราสามารถเลือกนะครับเขาเรียกว่าการเรียงคอลัมน์ดีกว่าการเรียงคอลัมน์หรือเรียงโรเนี่ยให้เป็นแบบไหนแบบตั้งหรือแบบนอนนะครับหรือเราจะซ่อนนะครับเราสามารถกำหนดโดยแยกเป็นแต่ละขนาดของตัว device ได้ตามขนาดที่เราตั้งเอาไว้ในตัวออปชันดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจในขนาด800เราก็ไปปรับนะครับในเรื่องของออปชันตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับในส่วนของตัวresponsive width ตัวนี้เป็นการกำหนดความกว้างนะครับในระดับของ device นั้นๆนะครับว่าจะให้แสดง 100% หรือว่าแสดงน้อยกว่านั้นเราก็กำหนดจากขนาดตรงนี้ได้นะครับนี่คือในส่วนของตัวที่เป็นในเรื่องของresponsive นะครับต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของ custom code ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเราสามารถสร้างนะครับ CSS นะครับในส่วนของตัวเพจตัวนี้ได้เป็นภาพรวมทั้งหมดนะซึ่งจริงๆตรงนี้เราแทบจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับโอเคเราก็ปิดไปก่อนนะครับโอเคทีนี้ในแถบด้านข้างนะครับหลักๆที่ใช้ก็จะมีเรื่องของโหลดอัปเดตนะครับ responsive นะครับเท่านั้นเองในส่วนด้านข้างนี้นะครับต่อมาเราจะดูที่ด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ save a page นี่คือการเซฟตัวคอนเทนต์นี้เพื่อไปเป็นแม่แบบอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเราสามารถคลิก save a page แล้วก็ทำการตั้งชื่อนะครับให้ตัวเพจตัวนี้ชื่อว่าอะไรมันก็จะไปปรากฏอยู่ในรายการของเพจ
ให้เราสามารถเลือกเอามาใช้ใน article อื่นๆได้นะครับถ้าเกิดเราเซฟในส่วนนี้ต่อมาเรื่องของ HTML หรือ CSS ในส่วนนี้เนี่ยเมื่อเราคลิกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีให้เราโอเคเราก็คลิกโอเคได้เลยนะครับจากนั้นตรงคอลัมน์นะครับหรือว่าตัวโลเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโชว์ในเรื่องของตัวID นะครับแล้วก็ตัวคลาสซึ่งให้เราสามารถกำหนดนะครับหรือเปลี่ยนตัวเลขพวกนี้ได้นะครับซึ่งจริงๆผมต้องบอกว่าถ้าคนที่พยายามจริงๆอาจจะเปลี่ยนพวกนี้ได้แต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกโลหรือว่าโลหรือว่าคอลัมน์ที่เราสร้างในเพจ Builder เนี่ยมันมีจำนวนมากนะครับดังนั้นจะมาไล่เปลี่ยนทุกอันเนี่ยบางทีเราก็อาจจะเหนื่อยนะครับดังนั้นตรงเนี้ยผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะครับผมถือว่าไม่เป็นไรเรามองถึงภาพรวมของคอนเทนต์ให้มันถูกต้องจะดีกว่านะครับดังนั้นตรงเนี้ยผมจะไม่เปลี่ยนแต่ผมอาจจะมีมากำหนดในบางครั้งเช่นอาจจะกำหนดคลาสคลิกแล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปสมมุตินะครับอย่างเงี้ยนะครับใส่ดีไซน์เข้าไปเพื่อผมจะบอกว่าในถ้าเกิดว่าคลาสเนี้ยเวลาผมโหลดใช้เนี่ยผมก็จะไปกำหนด CSS ต่างหากในเทมเพลตเอานะครับแต่ว่าโดยปกติจะไม่ค่อยได้ทำการแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมในส่วนนี้เท่าไหร่นักนะครับโอเคต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของมี undo นะครับหรือก็มี redo ก็คือการแก้ไขสิ่งที่เราทำไปแล้วนะครับเช่นสมมุติว่าเราลากเทคอันนี้มาแล้วมันผิดอย่างเงี้ยนะครับเราก็ undo กลับไปนะครับเทคมันก็จะหายไปแต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาเราทำทีละสเต็ปอยู่แล้วดังนั้นการทำมันจะไม่ค่อยได้ผิดนะครับมันจะค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เห็นเป็นภาพเพราะว่าตัว Page Builder เนี่ยต้องบอกว่าเป็นทูลที่เป็นactive content คือคุณทำอะไรมันก็จะเห็นสิ่งนั้นในหน้าที่คุณทำเลยนะครับไม่ใช่เป็นแค่ช็อตโค้ดให้เราเห็นว่าเรามีตำแหน่งนี้นะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่ารูปแบบเป็นแบบไหนนะครับโอเคทีนี้เราก็จะกลับมาที่ในเรื่องของตัวelement กันหน่อยนะครับตัว element เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปโดยพื้นฐานเขาจะแบ่งรูปแบบนะครับแบ่งตามหน้าที่นะครับเช่นlayout นะครับ layout เนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็นส่วนแรกเลยที่เราต้องทำนั่นก็คือการสร้างโลโดย default ของตัว page builder เนี่ยเวลาเราสร้างใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีมาให้แล้วแหละ1โลนะครับซึ่งโลอันนี้เนี่ยเราสามารถคลิกนะครับแล้วก็ลากลงมานะครับสร้างเป็นโลเนี่ยได้หลายโลมากนะครับตามเนื้อหาหรือว่าตามเขาเรียกว่าบรรทัดที่เราต้องการแยกข้อมูลออกเป็นส่วนๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมจะแจ้งให้ฟังว่าจากประสบการณ์ที่ใช้เนี่ยคือการที่เราสร้างโลจำนวนมากๆเนี่ยกับคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยระบบมันอาจจะเหมือนกับรวนนะครับอาจจะทำการเซฟแล้วข้อมูลหายหมดเลยอันนี้ผมเคยเจอเคสนี้มาดังนั้นเวลาเราทำเนี่ยคือจำนวนโลเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรเกิน10โลต่อ1หน้านะครับให้มีโลน้อยแต่ว่าเราพยายามใช้เนื้อหาเนี่ยให้มันแบ่งตามแต่ละโลเอานะครับทีนี้โอเคในเรื่องนั้นถ้ามันเป็นปัญหามากๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มอีกทีนึงแต่เบื้องต้นให้รู้คร่าวๆว่าจริงๆแล้วตัวโลเนี่ยมันสามารถสร้างได้แต่ก็ไม่ควรที่จะใช้จำนวนโลมากนักนะครับโอเคส่วนต่อมาเรื่องของเทคเนี่ยครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมต้องการไอคอนแอนด์เทคผมก็ลากไปแล้วก็วางนะครับมันก็จะมีให้เราเอาเมาส์เข้ามาที่ element นั้นนะครับก็จะมีสีส้มเกิดขึ้นผมลืมบอกไปส่วนของตัวโลเนี่ย editor เขาหรือว่าแถบแก้ไขเนี่ยจะอยู่ที่ตรง3จุดนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นคอลัมน์เนี่ยแถบแก้ไขเขาเนี่ยนะครับก็คือสีเขียวด้านบนนี้นะครับส่วนที่เป็น element เนี่ยก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับดังนั้นถ้าสีเขียวคือการแก้ไขปรับรูปแบบของคอลัมน์ถ้าเป็นสีส้มเป็นการแก้ไขรูปแบบของ element นะครับดังนั้นเวลาเราเลือกที่จะปรับเนี่ยเราก็ต้องเลือกปรับให้ถูกว่าเราต้องการแก้ไขอะไรเพราะถ้าเกิดเราไปแก้ไขผิดมันก็จะผิดตำแหน่งไปเลยนะครับโอเคทีนี้ในเรื่องของแต่ละอันนะครับเราก็สามารถที่จะดึงอย่าง image อย่างเงี้ยเราก็สามารถลากดึงลงมาวางได้นะครับแล้วก็เลือกตรง edit item ตัวนี้ก็จะมีให้เราไปเลือกรูปภาพต่างๆนานาอันนี้เดี๋ยวเราก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนในเรื่องของ audio นะครับ audio player ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ให้เราสามารถที่จะ edit นะครับแล้วก็เลือกนะครับตัวซอสของตัวไฟล์ audio นะครับมาใส่ในนี้ได้เหมือนกันนะครับโอเคทีนี้ในเรื่องของตัววิดีโอเพลเยอร์สมมุติว่าเป็น YouTube อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะคลิกนะครับแล้วก็ใส่ URL ที่แบบแชร์ลิงก์ของ YouTube มาใส่ในนี้ได้เลยนะครับอย่างเงี้ยเราก็จะใส่ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปใส่โค้ดอะไรให้มันวุ่นวายนะครับตัวนี้เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วเราก็เห็นผลด้วยนะครับโอเคต่อมาเรื่องของโมดูลก็คือเป็นการ
ดึงโมดูลนะครับที่มีอยู่ในตัว Joomla เนี่ยนะครับดึงมาแสดงในนี้ได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็ select นะครับต้องการเอาโมดูลอะไรมาแล้วก็มาดึงในส่วนนี้นะครับแล้วก็จะคลิกเข้ามาปุ๊บมันก็จะโชว์พาร์ทของตัวโมดูลไปให้แต่ว่าจะไม่ได้แสดงผลแบบ active เหมือนหน้าเว็บนะครับแต่ให้รู้ว่าเป็นตำแหน่งโมดูลนะครับโอเคสำหรับตัวฟรีนะครับก็จะเบื้องต้นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวโปรเอลิเมนต์พวกนี้มันก็จะเยอะมากขึ้นนะครับมีเรื่องสกิลภาพสไลด์นะครับมีเรื่องของคอมเมนต์อะไรพวกนี้มันก็จะมีมากกว่าตัวปกตินะครับเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อกับทางเพจ Builder CK ได้นะครับรูปแบบการจัดเรียงของ element ก็จะมี2แบบที่เป็น list นะครับกับแบบที่เป็นกริดนะครับเป็นไกด์เป็นกริดนะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็จะง่ายหน่อยกระชับนะครับแต่ว่าโดย default ผมก็ถนัดแบบนี้แหละนะครับก็เบื้องต้นนะครับสำหรับฟังก์ชันเบื้องต้นสำหรับตัว Page Builder ก็จะมีประมาณนี้นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นการกำหนดนะครับเรื่องของตัวข้อมูลเหมือนที่เรากำหนดในส่วนของคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Image Intro นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของตัว Option นะครับของการกำหนดตัวคอนเทนต์นี้นะครับหรือในส่วนของ Public ตัวนี้กำหนดเรื่อง Meta Description Keyword นะครับก็สามารถกำหนดเหมือนการทำตัวคอนเทนต์แต่ว่าโครงสร้างในการจัดเนื้อหาข้อมูลเนี่ยมันสะดวกมากยิ่งขึ้นโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการพูดคร่าวๆนะครับเพื่อให้เข้าใจก่อนในเรื่องของฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะพยายามพูดแต่ละelement นะครับเพื่ออธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจว่าหน้าที่ของเขาแต่ละอันมีอะไรแล้วเราสามารถทำอะไรกับแต่element แต่ละอันได้บ้างนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับอย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหานะครับมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถตอบได้เนี่ยเราก็จะพยายามตอบหรือทำเป็นคลิปออกมาเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนะครับได้ทราบข้อมูลอันนั้นกันโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ